ฟังใหม่อวดรู้แค่ตั้งดวงแล้วบอกว่าเขามีปัญหานี้แล้วความต้องการแบบเนี้ยรู้ปัญหาแล้วความต้องการไม่จริงนะแต่ทายไปอะไรไปจนเปิดใจได้คราวนี้แหละระหว่างนั้นอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่มันจะการรู้ปัญหาจริงแล้วความต้องการจริงแล้วปัจจัยจริงที่เป็นปัญหาและคำแนะนำก็จะแก้ปัญหาได้ตรงจุดได้มากกว่าดังนั้นเห็นดวงไม่ต้องอวดเก่งอวดรู้หรอกเป็นขั้นตอนไปก่อนเพราะอย่างน้อยไม่ทำให้พี่พลาดและอย่างน้อยมันฝึกให้พี่เก่งในการอ่านคนด้วยแล้วมันฝึกให้พี่เก่งในการไปนั่งในใจคนด้วยอันนี้ต่างหากที่สำคัญเพราะมันไม่ได้เก่งแค่ดูดวงนะเวลาใช้ชีวิตในการไปคุยงานอ่านลูกค้าได้ไหมคุยกับญาติพี่น้องใช้ชีวิตกับเพื่อนร่วมหุ้นลงทุนกับลูกค้าทำอะไรต่างเป็นไงบ้างเราจะอ่านเขาได้ด้วยไหมนั่นแหละคุณค่าที่โชคต้องการที่สุดไม่ใช่ไปอ่านดวงกับลูกค้าแต่อ่านรอบตัวในการใช้ของเราแล้วก่อเกิดอยู่กับตัวเองมากที่สุดเข้าใจครับแสดงว่าดวงเป็นแค่ศาสตร์ถึงการขึ้นต้นของความเชื่อเป็นแค่อุปกรณ์หนึ่งแต่แท้จริงแล้วนะครับมันเติมศรัทธาให้คนเชื่อมั่นเราได้ด้วยศาสตร์นี้แต่ศาสตร์นี้ก็ทำเราชิบหายได้เหมือนกันนะถ้าเรางมงายกับมันจนคาดหวังว่ามันจะแม่นแต่แท้จริงถ้ามันไม่แม่นขึ้นมาอย่างที่เราคาดหวังคนที่หวังแค่ดวงแม่นจะคาดหวังว่ากฎนี้ต้องใช้กับคนคนนี้แต่พี่ลืมไปหรือเปล่ารหัสดวงของพี่แต่ละคนมีทั้งคนรวยกว่าพี่แล้วก็จนกว่าพี่ก็มากในรหัสดวงเดียวกับพี่มีคนตายอายุสั้นกว่าพี่แก่กว่าพี่ก็มีทั้งเพศหญิงเพศชายมีทั้งโรคประจำตัวเป็นมะเร็งก็มีรหัสดวงพี่มันไม่ได้แปลว่ารหัสพี่จะต้องเป็นพี่เดียวคนเดียวจริงไหมแต่เราลืมอะไรไปเราชอบคิดกับมันไปว่ารหัสดวงเป็นของฉันแต่แท้จริงนะครับรหัสดวง7ตัวมีทั้งหมด343รูปแบบแต่ประชากรโลกมี 7,000 ล้านคนแสดงว่า1รูปแบบใช้รหัสดวงร่วมกันอยู่20ล้านคนแล้วในรูปแบบเดียวกัน20ล้านคนลองคิดดูสิมีรวยกว่าเราไหมมีจนกว่าเราไหมดวงนะครับแปรผันไปตามความจริงของชีวิตนะตำราเก่าจะบอกไว้ว่าดาวสุภเคราะห์ผิวขาวอวบท้วมดาวบัพเคราะห์ผิวเข้มสันทัดขอโทษนะครับแอฟริกามีคนเกิดวันที่เป็นสุภเคราะห์ไหมมีแล้วทำไมมันไม่ขาวอ่ะใช่อ่ะนึกภาพออกไหมเพราะเราเรียกว่าบัพเคราะห์จะต้องผิวเข้มนึกออกใช่ไหมแต่ว่าสุภเคราะห์พวก2 4 5 6สุภเคราะห์จะต้องผิวขาวและอวบเอธิโอเปียกูเห็นดำผอมอ่ะนึกออกไหมมีเกิดวันจันทร์เอธิโอเปียมีแสดงว่าสุดท้ายนะครับดวงก็ต้องแปรผันไปตามความจริงของชีวิตแต่ทุกคนเวลาเรียนชอบหลงว่าดวงคือชีวิตชีวิตต้องผันแปรไปตามดวงอันนี้ผิดนะนึกออกไหมครับดวงต้องผันแปรรองรับกับชีวิตดังนั้นดูด้วยจะทายดวงว่าโง่หัวดูสักนิดหนึ่งว่าลูกค้าเอธิโอเปียมาไหมหรือคนไทยและจีนเนี่ยมันเป็นหมวยมันญี่ปุ่นนี่มันขาวนึกออกไหมแต่มีบัพเคราะห์ไหมญี่ปุ่นไม่ได้ขาวธรรมดานะขาวล่ำด้วยขาวอวบด้วยญี่ปุ่นนี่จะขาวอวบเลยนะผู้หญิงแต่เอธิโอเปียนี่เป็นไงบ้างดำชะลูดดำยาวนึกออกใช่ไหมครับถามว่ามันขัดกับกฎไหมก็เพราะไม่แปรผันมาเลยขัดกับกฎแล้วก็บอกว่าเนี่ยมันอย่างนู้นมันอย่างเงี้ยอย่าแถยอมรับความจริงให้จบนั่นคือความจริงยิ่งกว่าในการเรียนดวงเพราะการเรียนดวงเราชอบกระเตนรู้ไหมหัวใจในการเรียนดวงนะครับดวงมันไม่ได้แม่นหรอกไอ้ที่แม่นนะพวกที่เป็นคนไทยนั่นแหละแต่พี่เสือบอกว่าเนี่ยดวงแม่นพ่อมึงสิถ้ามึงโง่มึงจะทายกันได้เหรอแต่ที่มึงทายแม่นเพราะฉลาดหรือเปล่านั่นคือต่างหากที่พวกพี่เป็นแสดงว่าคนที่ทำให้ดวงแม่นไม่ใช่ดวงแต่พี่ต่างหากที่มีทักษะหรือไหวพริบปฏิภาณในการอ่านออกมาแล้วตรงกับสิ่งที่เขาเป็นได้ง่ายดวงคือค่าคงที่คนคือค่าแปรผันสถานการณ์ปัจจัยเป็นค่าผกผันดวงคือค่าคงที่คนคือค่าแปรผันสถานการณ์และปัจจัยเป็นค่าผกผันเป็นค่าผกผันถ้าเราเรียนดวงมันมี2ความหมายดวงดีกับดวงไม่ดีจริงไหมใช่ทุกคนเวลาตั้งดวงขึ้นมาจะมีดวงดีกับดวงไม่ดีพี่ต้นดวงดีเป็นยังไงรู้สึกยังไงดวงดีมีผลยังไงบ้าง ทำอะไรก็ง่ายครับ
พี่เบน มีโอกาสเลือกด้วย พี่สาว ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ พี่สาวล่ะ ก็ทำอะไรสดชื่น แล้วพี่สาวครับ มีกินมีใช้ก็ นั่นคือดวงดีพี่ชาย ที่ดีก็มันคงรับมือมันคง พี่สาวล่ะ ถ้าคิดว่ามันดีมันก็ดีไปแล้ว ดีไปหมดใช่ไหมพี่ชาย อะไรก็โดนเลยฮะ อะไรก็ดี โดนเลยดีไปหมดเลยใช่ พี่ชาย ทำอะไรก็โดนไปหมด ทำอะไรก็โชคดีไม่ถามเพราะเพิ่งถามไปพี่ครับ ตอนปี54อยุธยามีคนดวงดีไหมทำไมน้ำท่วมมันทำอะไรก็ชิบหาย ใช่ แสดงว่าดวงไม่ได้ตรงกับชีวิตทั้งหมดนะจำไว้ว่าดวงไม่ได้ตรงกับชีวิตในความเป็นจริงทั้งหมด เพราะองค์ประกอบชีวิตยังมีหลายปัจจัย ดวงเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งขององค์ประกอบในชีวิต เห็นไหมจังหวัดอยุธยา54น้ำท่วมจังหวัดสิงห์บุรีอ่างทองเห็นไหม ใช่ น้ำท่วมหมดไหมท่วมหมดรังสิตนี่น้ำท่วมหมดเลยจริงไหม ใช่ใช่ มีคนดวงดีไหมแต่ทำไมน้ำท่วมต้องคิดดวงดีบอกว่าอะไร สำเร็จทุกอย่างดีทุกสิ่ง ใช่ เอาใหม่ นักโทษที่ติดคุก5 ปี10 ปีมีจังหวะดวงดีบ้างไหมดีแล้วมึงติดคุกทำไมอ่ะ อืม สบายโดนตุ๋ยนี่สบายเลยใช่ไหม พูดมาถ้าไม่ยังโดนแน่ ไม่นี่คือความจริงไหมล่ะ ใช่ แสดงว่าดวงดีแต่ไม่ได้ตรงกับชีวิตทั้งหมด เพราะปัจจัยอย่างอื่นมันครอบชีวิตอยู่ อืม ชัยภูมิเศรษฐกิจกระแสโง่ฉลาดการศึกษาสังคมความพร้อมรวยจน ใช่ เป็นปัจจัยที่เหนือจากดวงอีกจริงไหม ใช่ครับ ทำไมไม่ดูปัจจัยพวกนี้ด้วย แล้วเสือกไปหลงกับมันว่าเนี่ยปีนี้คุณดวงดีจะต้องได้อย่างนั้น บางครั้งนะบ้านจะถูกยึดอยู่แล้วดวงดีเป็นไงบ้างปี40จำได้ไหม ใช่ฮะจำได้ครับ ที่เศรษฐกิจเจ๊งนึกออกไหมครับ ต้องครับ 40 41 42ยังไม่ฟื้นเลยจริงไหม ใช่ครับ คนตกงานไม่ถามแม้แต่พวกพี่ยังชะงัดในเรื่องลูกค้าของพวกพี่เลย ใช่ แล้วถามว่าในรอบนั้นก็มีดวงดีไหม มี แต่ทำไมเจ๊งทั้งหมดแล้วคนตกงานเจ้าของธุรกิจบางคนดวงดีๆนะผูกคอตาย ต้อง แสดงว่าดวงดีฮวงจุ้ยดี ดวงดีฮวงจุ้ยดีนึกออกไหมเวลาเจอปัญหาจริงก็ไม่ได้แก้ปัญหาได้จริงนะเพราะอยุธยารังสิตมีคนจัดฮวงจุ้ยไหม มี แต่ทำไมน้ำท่วมอ่ะคนแต่ละคนเป็นจุลภาคแต่ปัจจัยที่เป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติเป็นมหาภาคที่เอาชนะจุลภาคบ้านเราต่อให้จัดฮวงจุ้ยดีๆนะครับ อยู่ติดกับเหมืองแม่ม็อกเป็นไงบ้าง เรียบร้อย สุขภาพก็ไปนะนี่คือความเป็นจริง แสดงว่าเบิกตามองความจริงไว้บ้าง อย่างงมงายแค่ความเชื่ออย่างเดียว แสดงว่าโชคกำลังจะสอนพี่อะไร ให้เห็นดวงเป็นอุปกรณ์หนึ่งในการที่จะปรับนำชีวิต ครับ ดูตามปัจจัยฟังไว้ก่อนนะ ถ้าโชคบอกว่าฮวงจุ้ยเป็นเหมือนประแจเบอร์หนึ่งเบอร์ปัจจัยมีหลายเบอร์ใช่ไหม ใช่ ตั้งแต่อาจจะง่ายตั้งแต่เบอร์5จนถึงเบอร์21 ใช่ ในดวงมันจะมีตั้งแต่ฐาน3จนถึง21 ใช่ครับ แสดงว่าฮวงจุ้ยอาจจะเป็นปัจจัยเบอร์หนึ่งดวงก็เป็นปัจจัยเบอร์หนึ่งการตลาดก็ปัจจัยเบอร์หนึ่งทนายก็เป็นเบอร์หนึ่งการตลาดก็เป็นเบอร์หนึ่งแสดงว่าปัญหาหน้างานต่างหากว่าเราควรจะใช้หัวน็อตเป็นปัจจัยเบอร์อะไร หาปัจจัยหรืออุปกรณ์ให้มันตรงกับอะไร ปัญหา เพราะปัญหาเท่ากับเบอร์หรือขนาดของหัวน็อต ใช่ ดังนั้นไขให้มันตรงด้วยเลือกปัจจัยให้ตรงกับเบอร์ที่ครอบหัวน็อตพอดี ใช่ครับ อย่าไปคิดว่าคุณฮวงจุ้ยเป็นเอเวอร์ซิงที่มันหลากหลายมากที่มันแปลว่าไขทุกหัวน็อตได้ไม่จริง ใช่ หัวน็อตบางอันไม่ให้ข้อ แปลว่าต้องขันเกลียว ใช่ ปัจจัยก็ตายหาแล้วนะ ถูกต้องครับ แสดงว่าฮวงจุ้ยนะครับ เปรียบเสมือนปัจจัยแค่เบอร์หนึ่งเท่านั้นเอง ดวงก็เป็นปัจจัยเบอร์หนึ่งการตลาดก็ปัจจัยเบอร์หนึ่งเหมือนกันมองปัญหาที่แท้จริงว่าเราต้องใช้ปัจจัยเบอร์ไหนที่ไขปัญหาด้วยหัวน็อตขนาดนี้ ปัญหาเท่ากับขนาดเบอร์ของหัวน็อตแล้วเบอร์ขนาดนี้ก็ต้องใช้ปัจจัยเบอร์ที่ตรงกับหัวน็อตนั้นที่เราเรียกว่าตรงกับปัญหาในการไขปัญหาที่แท้จริง เข้าใจเหตุผลข้อนี้ไหม เข้าใจครับ อ่านปัญหาให้ออกจะแก้ปัญหาได้ดี อ่านปัญหาได้ออกไม่พอแล้วนะรู้ปัจจัยและโอกาสของปัญหานั้นด้วย จะแก้ปัญหาได้อย่างลึกซึ้งและละเอียดยิ่งขึ้นนี่คือสิ่งที่ต้องอธิบายเริ่มต้น นี่คือการเปิดมุมมองว่าสุดท้ายแล้วฮวงจุ้ยขอโทษดวงคืออะไร
แสดงฟังไว้ก่อนนะดวงของพวกพี่เขาเรียนดวง7 ตัวกันมาแล้ว เชื่อไหมปีจรใน7 ตัวไม่ตรงกับชีวิตจริงตั้งเยอะไม่ตรงกับชีวิตจริงตั้งเยอะเพราะอะไรรู้ไหมมันแค่บอกว่าแต่ละช่วงชีวิตไม่ได้บอกว่าดีร้ายจริง ๆ แล้วเปิดใจใหม่เลยนะพื้นดวงเอาง่ายๆจังหวะจรในชีวิตไม่ได้บอกเลยว่ามันดีหรือร้ายแต่เราสืบข้อเลยว่าฐานเนี้ยไม่ดีเท่ากับปีจรไม่ดีเราต้องอ่านปีนี้ไม่ดีเราถูกหลงไว้อย่างนี้ไงแท้จริงคืออะไรรู้ไหมฐานเนี้ยมันบอกว่าชีวิตเราต้องระวังอะไรบ้างในความระวังแล้วเราผ่านมันไปได้ดีได้ไหมในฐานที่ไม่ดีได้แต่เพราะเราเสือกข้อมันไปว่าปีนี้ไม่ดีดวงต้องไม่ดีนะแม่งไม่เคยคิดบ้างปีนี้ดวงดีแต่ชีวิตจริงเลยกูไม่ดีข้อนี้เสือกไม่ยอมรับนึกภาพออกไหมแต่เวลาบอกว่าปีนี้ไม่ดีเสือกดีชีวิตจะต้องไม่ดีเสือกเชื่อแต่เวลาบอกว่าปีนี้ชีวิตจะดีตรงไหนวะไม่เคยคิดย้อนกลับเข้าใจไหมแต่เวลาดวงบอกไม่ดีซวยขึ้นหน่อยคุณดึงเข้ามาเลยนี่ไงเพราะดวงไม่ดีไงมันถึงได้ซวยและไอ้ปีนี้บอกว่ามึงจะรวยทำไมกูยังซวยอยู่เลยวะไม่เคยคิดมนุษย์ชอบจำร้ายมากกว่าดีนะเข้าใจยังใช่ครับลองนึกภาพสิอย่าโกรธนะนี่คือความจริงพี่รู้ตัวไหม ชีวิตที่ผ่านมาฉันทำบุญใหญ่ๆมีอะไรบ้างกว่าจะนึกได้แต่ชีวิตที่ผ่านมาฉันมีปมด้อยในด้านบาปอะไรบ้างจะขึ้นมาได้ง่ายมากเข้าใจยังแท้จริงมนุษย์จิตจะจดจ่อและจำฝังใจในปมด้อยที่ผิดพลาดได้ง่ายกว่าความสุขหรือปิติที่ฉาบฉวยนึกภาพออกไหมไอตอนรักกันใหม่ๆสิ่งดีๆงานเยอะแยะไม่เคยจำแต่เวลาแม่งด่าหรือกินใจก็นะแม่งจำแล้วมาชดกูยังชีวิตทุกวันนี้เลยอินเนอร์ไปหรออาจารย์ครับอาจารย์กำลังจะบอกว่าที่เขาบอก30ลิขิตฟ้าเนี่ยไร้สาระตอนนี้เนี่ยแทบจะแค่5ลิขิตฟ้า95เนี่ยคือมานะตนเนี่ยขอโทษนะครับเอาเข้าจริงนะมนุษย์ไม่ทำเหี้ยอะไรก็ไม่มีผลอะไรเลยสักอย่างไร้สาระไปเลยขอโทษนะครับฟังไว้ก่อนนะลูกคนรวยไม่เห็นต้องทำเหี้ยอะไรเลยมันไม่มีคำว่าเจ๊งหรืออะไรต่างๆเลยนึกออกใช่ไหมต้องแม่ซับนี่คือความเป็นจริงเด็กปัญญาอ่อนเดลซินโดรมยังไม่รู้ชีวิตรู้เลยว่าถูกผิดเป็นยังไงเราก็ต้องตามใจก็หาว่าเป็นยังไงบ้างเพราะเขาไม่เต็มใช่นี่คือความเป็นจริงฟังไว้ก่อนนะการดีดดิ้นชีวิตต้องรับผิดชอบตัวเองต่างหากดวงจึงจะเกิดเป็นตามกรรมแต่กรรมที่ว่าคือการกระทำนะดังนั้นดวงจะไม่มีผลเลยถ้าชีวิตไม่ทำเชี่ยอะไรเลยทำเชี่ยขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บผลมาแล้วแปลว่าเหนื่อยความเหนื่อยนั่นแหละเราเรียกว่ากรรมอุปสรรคดังนั้นนะ30ลิขิตฟ้าหรืออะไรต่างๆนะครับมันเป็นแค่คำสวยเพราะชีวิตจริงคืออะไรอย่าโกรธนะต้องทำดีลองเกิดมาพ่อแม่รวยโอกาสดีกว่าคนจนเยอะใช่ครับแล้วอย่าคิดว่าเราชอบจำตัวอย่างร้ายๆของลูกคนรวยแล้วโง่แต่ลูกคนรวยที่ฉลาดก็มีนี่รวยยิ่งขึ้นไหมไม่มาพูดด้านนี้มันบ้างเราจะหาข้อติเพื่อเปรียบเทียบว่าอะไรรู้ไหมเหมือนกูแหละมันรวยก็เท่านั้นแหละแล้วเกลียดที่สุดในประโยคเดียวคนรวยไม่มีความสุขหรอกไอ้เหี้ยที่ดิ้นรนทุกวันนี้ไม่ใช่คนจนหรอใช่ต้องบอกว่าเกลียดที่สุดเลยนะเนี่ยคนรวยไม่มีความสุขมึงองุ่นเปรี้ยวมึงองุ่นเปรี้ยวจริงๆอยากกินองุ่นแต่ไม่มีเงินซื้อก็บอกว่ามันเปรี้ยวอย่ากินเลยเพราะองุ่นไร้เมล็ดองุ่นนอกโรง200ใช่ไหมองุ่นเปรี้ยวอย่าไปกินเลยที่ไหนนะไม่มีเงินจะแดกแล้วก็บอกว่าองุ่นเปรี้ยวก็เหมือนกันว่าคนรวยไม่มีความสุขนั่นที่กูเห็นดิบดิ้นเงินปากกัดจริงๆทุกวันนี้มันคนจนหรือคนรวยใช่ครับเพราะจนอยู่หรือเปล่าถึงได้ดิ้นทุกง่ายกว่ารวยก็ทุกจนก็ทุกแต่มึงอย่าเปรี้ยวที่ว่าคนรวยไม่มีความสุขหรอกแล้วถ้าไม่มีความสุขแล้วเขาอยากรวยทำไมกูยังอยากรวยเลยเพราะกูคิดว่ารวยแล้วมีความสุขมึงลองรวยแล้วบ้างมึงจะรู้ความสุขคนรวยเป็นยังไงแต่เพราะมึงยังไม่รวยแล้วมึงทำไม่ได้หรือไม่ปัญญาจะทำได้หรือเปล่ามึงเลยหาข้ออ้างว่าความจนเป็นเรื่องปกติจะรวยทำไมรวยแล้วทุกไม่ต้องรวยก็ได้อย่าตอแหลชีวิตตัวเองมันทุกไม่ใช่มันทุกคนรับผิดชอบเยอะไงตั้งรวยไม่ได้รับผิดชอบเยอะเพราะจัดสรรชีวิตไม่เป็นใช่อาจารย์พูดถูกไม่เอาความจริงสิเทคระบบใส่ซิสเต็มเข้าไปเป็นไงบ้างใช่โจ๊ก
คนจนต่างหากที่ไม่เคยมีระบบระเบียบตัวเอง เลยรู้สึกว่าวุ่นวายเหนื่อยยากได้ง่ายวัดคนจนวัดตรงไหนรู้ไหมตื่นเช้าทำอะไรดีวะแต่คนรวยเดี๋ยวต้องไปนู่นทำนี่ทำนู่นเสร็จไปนี่ เห็นไหมแค่คิดแค่นี้ต่างกันแล้ว รวยจนบอกได้เลย คนจนรอตื่นขึ้นมาแล้ววันนี้จะทำอะไรดี แต่คนรวยนะครับ สิ้นเดือนตอนปลายเดือนต้นเดือนเดือนหน้ามีแผนไม่หมดแล้วแค่ต่างวิธีคิดในตอนเริ่มต้น รวยจนแยกกันแล้วนะแค่นี้ นี่คือความจริงแต่ไม่เป็นไรหรอกพี่ชีวิตโชคเหรอครับ แล้วแต่อารมณ์ตื่นมาแล้วไปไหนดีวะ ไปเที่ยวไหนดีวะต่างกันนะพี่ต้นจะรู้ดี เอาจริงจริงจริงไหมต้น เราสอนเสร็จที่สมมติไปไหน ไม่ใช่อังก็ชลบุรีนึกออกใช่ไหมก็คืออารมณ์เนี้ยบางครั้งเที่ยงคืนต้นไปนอนชะอำไปถึงชะอำนะประมาณตี 2 ตี 3 7 โมงเป็นไงบ้างกลับบ้านมาทำงานต่อ อารมณ์เราสนุกกับการอะไรขับรถใช้ชีวิตนี่ไงถึงจะไร้สาระนะเพราะงานเราจะดีลงานไว้3-4 วันติดในอาทิตย์หนึ่งที่เหลือเป็นวันว่างคือพักผ่อนนี่คือการใช้ชีวิตดังนั้นมันจะต่างกันแล้วเป็นไงบ้างก็จริงๆไปเปิดห้องตอนตี 3 7 โมงกลับบ้านเช็คเอาท์กลับบ้านมาทำงานต่อแล้วจะไปทำไมกันวะแต่ก็ไปกันแอร์ที่บ้านก็เย็นเหมือนกันแต่ฟิลและอารมณ์ในการใช้ชีวิตต่างกันมากดังนั้นนี่ต่างหากคือการใช้ชีวิตดังนั้นถึงได้บอกว่าทำไมต้องแยกตรงนี้ก่อนต้องขอโทษเพราะอะไรรู้ไหมมันทำให้พี่เห็นเขาว่าแท้จริงแล้วนะครับทำใจเขานี้ให้ได้ก่อนนะจังหวะของดวงเต็มตรงเลยนะไม่ได้ตรงกับจังหวะชีวิตทุกช่วง ดังนั้นจะเชื่อว่าดวงดีดวงร้ายและชีวิตต้องดีต้องร้ายตามดวงไม่ได้ทั้งหมดเข้าใจยังแต่จะดวงดีดวงร้ายมันแค่เป็นกุศลบายขึ้นมาเตือนชีวิตพวกพี่ว่าปีนี้ดวงบอกกระแสชีวิตจะมีโอกาสดีกระแสชีวิตจะมีโอกาสดีแล้วทำยังไงให้ได้ดีล่ะชีวิตจริงเป็นอะไรไม่แคร์ชีวิตจริงเป็นอะไรไม่แคร์แต่จะทำยังไงให้ได้ดีนั่นแหละปัญหาคิดเลยแล้วปีนี้ดวงไม่ดีมันไม่ได้บอกว่าดวงไม่ดีปีนี้จะมีปัญหาหลากหลายแล้วทำยังไงไม่ให้ร้ายล่ะต่อให้ชีวิตร้ายจริงหรือดีจริงก็ไม่มีผลเพราะเราจะบอกแล้วว่าทำยังไงไม่ให้ร้ายเพราะเวลามันไม่ร้ายมันก็ดีเข้าใจเหตุผลเนี่ยเข้าใจครับแสดงว่าดวงไม่ได้บอกว่าดีหรือร้ายแล้วพี่ต้องเป็นแต่ดวงมันบอกว่าดีหรือร้ายแล้วทำยังไงให้มันได้ดีแล้วไม่ให้ร้ายในชีวิตพี่ที่เป็นอยู่แต่พี่ถูกกระแสสังคมหรือหมอดูตลาดลวงดวงไม่ดีชีวิตต้องไม่ดีดวงดีชีวิตต้องดีสิมันต้องได้สิทำไมมันไม่ได้นะก็ดวงบอกจริงๆคุณต้องได้เงินรางวัลต้องได้โปรเจกต์ต้องได้ตำแหน่งนะแต่เวลาไม่ได้ขึ้นมาเหรอเจ้ากรรมนายเวรไม่เปิดลงไปอย่างนั้นอีกแต่ตอนถ่ายไปไหนบ้างเนี่ยต้องได้ฟันธงคอนเฟิร์มแต่เวลาไม่ได้ขึ้นมามีเคสหนึ่งอาจารย์ครับผมอันนี้เป็นเพื่อนของพี่เขามาดูลงผมเฮ้ยเดือนหน้ามีโครงการได้คอนโดได้บ้านนะยินดีด้วยยินดีเป็นเรื่องเก็บตังค์ยินได้ไงวะเขาบอกพี่ดูไม่พลาดหรอกรับรองว่าต้องได้เนาะเขาฟันนะครับอาจารย์ก็ทุกวันนี้ก็ยังเป็นพี่ครับดูเป็นค่าคงที่เข้าใจยังเข้าใจค่าคงที่นะแล้วมันเป็นค่าคงที่ที่คงที่ร่วมกับคน20 ล้านคนในหลักวงเดียวถูกต้องครับแล้วจะเอาตรงไหนแล้วที่มันรองรับกับเราได้อย่างเป๊ะๆใช่สิ่งที่รองรับเราได้เป๊ะๆมีแค่ด้านเดียวจุดยืนจังหวะดวงอย่างเงี้ยจุดยืนเราขนาดนั้นเป็นเช่นไรมันเกี่ยวพันเชื่อมโยงกับจังหวะชีวิตที่ออกจากในดวงไหมถ้าจังหวะชีวิตจุดยืนจริงไม่ได้เกี่ยวพันกับจังหวะของดวงอะไรที่ดวงบอกก็จะไม่ได้เหมือนคนดูดวงทุกวันอาจารย์ถูกต้องผมว่าอาจารย์ทุกวันบางครั้งกันไปข้างนะอารมณ์ก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหมเจออย่างนี้มันไม่ลำบากถูกไม่ทำอะไรเลยมันเป็นนี่ไงพี่จำได้ไม่ได้โชคเคยสอนพี่ว่าคนโง่ใช้ความเชื่อเป็นการคาดหวังแล้วรอคอยความสำเร็จเมื่อไหร่จะดวงดีแล้วคิดว่าดวงดีคุณจะรวยหรือคุณจะได้เงินมึงทำแต่วันนี้เลยไหมคือการเตรียมตัวหัวใจของการดูดวงคือการตั้งรับกับชีวิตว่าดวงดีทำไงให้ได้ดี
ดวงร้ายทำยังไงไม่ให้ร้ายเพื่อได้ดี แสดงว่าหัวใจของการดูดวงไม่ได้บอกเชื่อว่าดวงดีแล้วชีวิตจะต้องดี ดวงร้ายแล้วชีวิตจะต้องร้าย เพราะจังหวะของดวงเป็นค่าคงที่ไม่ได้ตรงกับความจริงที่เป็นจังหวะชีวิต เยี่ยม จำข้อนี้ให้ได้ จังหวะของดวงเป็นค่าคงที่ไม่ได้ตรงกับความจริงที่เป็นจังหวะชีวิต ดังนั้นอย่าใช้จังหวะของดวงครอบจังหวะชีวิตเป็นไปไม่ได้ แต่จงใช้จังหวะของดวงที่เป็นค่าคงที่ประเมินและเตือนสติตัวเองว่า ถ้ามันจะได้ดีเราจะต้องทำอะไรบ้างให้มันได้ดี เพราะอย่างน้อยถ้ามันไม่ได้เราก็ไม่เสีย แต่ถ้ามีโอกาสดีเข้ามาเราก็ได้ แต่ดวงร้ายมันก็เป็นจังหวะเตือนเราว่าอย่าประมาทเรื่องอะไร การไม่ประมาทและการเตรียมทำไงไม่ให้ร้าย มันทำให้เราเวลาเกิดเรื่องร้ายก็ไม่ร้าย แต่มีโอกาสดีอยู่ได้ไหม มี เราก็ไม่พลาดแล้วไม่เสียโอกาสเพราะเราไม่ได้ประมาทกับการใช้ชีวิต แสดงแล้วว่าแท้จริงของการดูดวงคือการให้สติคนต่างหาก ก็เหมือนกันนะกับกันคือผมมาหาอาจารย์ทุกวัน แต่ผมไม่มาดูดวงนะผมถือหลังขนม ถูก ที่ผมมีจะไปขายใครดีอาจารย์แนะนำ อย่างนั่นเลยได้คุณค่า อันนี้คือดวงจะดีแล้วเริ่มจะดีแล้ว ถูกดวงเริ่มจะดีจริงๆดวงแล้วต่อยอดได้ด้วยแล้วมาคุยกัน ถ้าไม่ขายมาคิดสิจะพัฒนาที่ดินนี้ให้มีราคายังไง ในการสิ่งปลูกสร้างหรืออะไรลงทุนอะไรก็แล้วแต่นั่นต่างหากอันนั้นต่างหากก็ล่าสุดเมื่อตอนประมาณปลายปีมั้งมีโครงการหนึ่งอะไปดูที่เป็นที่ปรึกษาที่ปรึกษาบริษัทไงถ้ากู้ต้องกู้ประมาณ900 ล้าน แต่ถ้าขายจะได้1,200 ล้านเขาเอาผู้จัดการใหญ่ของแบงก์มาเลยนะนั่งในเอาผ่านรอโชคนะครับนัดเที่ยงแต่โชคไปถึงบ่าย 3เพราะจะคุยงานกับเขาอยู่กับทางเจ้าของบริษัทกลางแผนที่กลางชาร์ตกลางแปลนทั้งหมดแล้วดูน่านน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาโค้งที่กว้างที่สุดตรงสู่ถนนชื่อบางไทรตรงนั้น1 กิโลบางกว้างแม่น้ำที่ใหญ่กว้างสุดจึงเป็นเลือกทำเลเปิดสู่ถนนที่บางไทรเพราะกระแสลมจะดีเพราะน้ำกว้างลมจะแรงก็กลายเป็นว่าเป็นคนตัดสินให้เลยนะสุดท้ายโชคบอกว่ากู้สุดท้าย900 ล้านเป็นภาระที่โชคต้องแบกเนี่ยแต่ไม่แค่บอกว่ากู้เท่านั้นอ่ะกำไรมาแล้วปีละ250 ล้านเพราะเช่าพื้นที่เป็นฮับในการเก็บโกดังเป็นโกดังในการให้เช่าเพิ่มจากต้นทุนตารางเมตรละ80 บาทกลายเป็น120 บาทแต่ไฮเทคทุกอย่างเป็นเทคโนโลยีในการควบคุมและคอนโทรลแทนเป็นจุดขายลูกค้าเก่าก็ยิ่งชอบความปลอดภัยก็ดีการเดินทางก็สะดวกเพราะตรงนั้นจะเป็นฮับเพราะจะมีทวายที่ผ่านสุพรรณกายแล้วดีสุพรรณเข้าใจไหมจะไปอ่างทองไปทะลุลาวเข้าใจไหมมันก็ต้องมาพับตรงนี้เหมือนกันที่จะเป็นฮับเพราะตรงนี้มันจะออกปากน้ำได้ด้วย ครับ แสดงว่าเราก็ต้องไปเรื่องอย่างเนี้ยนี่คือการคุยงานอย่างนี้เลยพัฒนาอสังหาอย่างเนี้ยนี่การคุยงานนี่คือคุยด้วยความเป็นหมอดูและสินแสนะแล้วก็ที่ปรึกษาพวกนี้มันมีผลแสดงว่าคุยอย่างเงี้ยได้เปรียบโชคไม่ดูดวงเขาเลยว่าเขาจะทำอะไรได้ไหมฟังไว้ก่อนนะถ้าการตลาดวิเคราะห์ได้ขาดแล้วเอาชนะดวงแต่ทุกคนชอบคิดว่าดวงเป็นตัวกำหนดในเมื่อดวงมันไม่ตรงกับความจริงของชีวิตมันจะกำหนดที่อะไรได้บ้างแต่เวลาใครดวงคิดดวงบอกว่าต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นสิและไอ้ที่ดวงไม่เป็นมึงไม่มาแย้งกันบ้างล่ะลืมเพราะเชื่อจนงมงายจนกลายเป็นว่าไม่จับผิดดวงไงแต่จับผิดสิ่งดีๆของชีวิตตัวเองแทนกลายเป็นว่าเนี่ยจะทำได้ดีๆโอกาสดีๆมาไม่ทำก็บอกว่าดวงไม่ได้เนี่ยจะทำแม้มันฝืนขัดจากดวงแต่เวลาจังหวะไม่ได้เศรษฐกิจแย่เนี่ยปีนี้ดวงดีนะคุณควรจะเปิดธุรกิจทำอาชีพมึงดูสถานการณ์เศรษฐกิจบ้างสิเชื่อดวงเจ๊งมาเยอะมากนะพี่ที่เรียนไปแล้วจำคำว่า8 หมอได้ไหมเติมหมอที่9ไปนะเราเรียกว่าหมอวิจัยหรือความต้องการของลูกค้าแต่คนที่ไม่เรียนเดี๋ยวข้างหน้าจะสอนพี่นึกภาพออกไหมทุกครั้งเราต้องวิจัยอะไรก่อนความต้องการของลูกค้าก่อนเพราะเวลารู้ความต้องการลูกค้าเราจะแก้ปัญหาได้ว่าเราจะปรับอะไรได้หรือถ้าครั้งหน้าถ้าใครมาก่อนพี่ๆเป็นเพื่อนกันแล้วในห้องลองถามที่8 หมอมีอะไรบ้างวิเคราะห์หรือช่วยๆกันหรือถ้าครั้งหน้าถ้าเป็นมาจัดไปก่อนอันนี้คือความจริงมันจะมีทั้งหมอฮวงจุ้ยหมอดูหมอพระหมอผีหมอแพทย์หมอความหมอการตลาดหมอจิตวิทยาแล้วก็หมอวิจัยทั้ง
หมด9เพราะอะไรไหมถ้าเรารู้ในการความต้องการลูกค้าได้ เราจะรู้ปัญหาได้ไหมเราจะแก้ปัญหาได้ยังไง เราจะละเอียดขึ้นเข้าใจไหมจริงๆอ่ะโชคหลุดเองแหละจริงๆอ่ะโชคก็จะไม่บอกไปคำว่า หมอวิจัย แต่ในเมื่อเปิดแล้วเพราะมันเป็นความหลักของโชคเพราะถ้าเราวิจัยด้วยอารมณ์ของลูกค้าเราจะแนะนำการแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ดีหรือธุรกิจได้ละเอียดเพราะทุกอย่างตอบสนองใครผู้ซื้อคือลูกค้าต้องการอะไรถ้าเราสนองความต้องการที่เรียกว่าความคุ้มค่าปัญหาแก้ไม่ได้เลยแสดงว่าทุกอาชีพในโลกจะขายใครลูกค้าต้องมีความคุ้มค่าก่อนเสมอเพราะถ้ามีความคุ้มค่าโจทย์แรกไม่มีคนซื้อสินค้าดีแค่ไหนถ้าแพงเกินคนก็ไม่ซื้ออันนี้คือความจำเป็นดังนั้นวิจัยตลาดด้วยว่าลูกค้าต้องการอะไรแล้วค่อยมาวางการตลาดแล้วค่อยมาจัดฮวงจุ้ยดูดวงปรับชะตาให้คำแนะนำอะไรก็ว่ากันไปมีใครจะถามอะไรบ้างนี่แค่เกริ่นในการที่ว่าจะโยงให้ว่าถ้าจะดูดวงอย่างโชคต้องดูอะไรบ้างมีปัจจัยที่จะต้องดูมีพิจารณาอะไรบ้างหลากหลายยังไงพี่ชายเข้าใจอะไรบ้างคือถ้าดูดวงไม่ใช่ดูที่ตลาดโดยเดียวให้สังเกตดูในคนอะไรคิดว่าสำคัญไหมน่าจะเป็นสิ่งที่เรามองเห็นตามแรกก่อนสิ่งที่มองเห็นด้วยตาคือตัวลูกค้านะเชื่อไหมมันแม่นกว่าเราอ่านดาวอ่านพบในดวงอีกนะรู้ได้ไหมว่าคำพูดที่เขาพูดมามันซ่อนความต้องการโง่ฉลาดมีสังคมการเข้าสังคมมีมารยาทมันบอกได้หมดเลยนะเนื้อความและน้ำเสียงบ่งบอกถึงอารมณ์ด้วยนะอย่าลืมฟังข้อนี้เช่นคำว่ารักนะอีกอารมณ์หนึ่งรักแปลว่าเริ่มรำคาญแล้วมึงถามกูบ่อย เข้าใจยังวอร์ดดิ้งน้ำเสียงถ้อยคำคีย์บอกอารมณ์ได้ด้วยนะอย่าแปลแค่ความหมายแล้วความต้องการเขาอย่างเดียววัดอารมณ์จากน้ำเสียงและการกระทำของคนด้วยแววตาบอกอารมณ์ได้ไหม body language ภาษากายบอกอารมณ์ได้ไหมเช่นอยู่ๆนั่งเขากำลังเศร้านะแค่เขาเอื้อมมือให้มือเราจับการลูบปอดเป็นไงบ้างเขารู้สึกอบอุ่นขึ้นไหมการกอดเป็นยังไงบ้างแสดงพวกนี้เราเรียกว่าเป็นสื่อในการอ่านคนแต่พวกพี่ไม่อ่านพวกพี่คิดว่าเวลาเรียนดวงกูต้องอ่านดวงจากตารางเท่านั้นแล้วทายดวงแม่ไร้สาระจำไว้นะอะไรทำให้อ่านคนออกอ่านมันให้หมดเพราะสุดท้ายเราต้องการรู้ตัวตนและความจริงที่เขาเป็นเพื่ออะไรค้นหาปัญหาและจุดยืนที่เขาเป็นและตรงนั้นแหละคือข้อมูลในการแก้ปัญหาที่แท้จริงนั่นแหละคือหัวใจในการอ่านดวงและเรียนดวงกับโชคแสดงว่าการดูดวงคือการตั้งรับกับชีวิตดวงดีให้รู้ว่าทำไงให้ได้ดีดวงร้ายทำไงไม่ให้ร้ายเพราะสุดท้ายลูกค้ามีความต้องการความสุขและความสำเร็จทุกคนหน้าที่ของเราคือไม่ว่าเขาจะเข้ามาด้วยต้นทุนชีวิตที่ดีร้ายช่างแม่งนะแต่สุดท้ายทุกคนต้องการประโยคเดียวความสุขและความสำเร็จเพราะความสุขคือความรักความสำเร็จคือความมั่นคงแสดงว่ามนุษย์ทุกคนที่เข้ามาเรียนเข้ามาปรึกษาเราความหมายของดาวศุกร์ไม่เงินก็ความรักเพราะการเงินคือความมั่นคงความรักคือความสุขคือครอบครัวแสดงว่าคนทุกคนในโลกความรักเป็นความสุขภายในการเงินเป็นความมั่นคงภายนอกการเงินเลี้ยงกายความรักเลี้ยงใจจำไว้ตรงนี้ดังนั้นทุกคนที่มีปัญหาทุกกายหรือทุกใจถ้าทุกกายก็เพราะเงินขาดชีวิตลำบากก็เลยทุกใจได้ด้วยไหมแต่คนส่วนใหญ่ถ้าสุข